เนื้อหาในตอนนี้มีการกล่าวถึงตำนานที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์และตำนานของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เนื้อหานำเสนอเพื่อการศึกษาและการเล่าเรื่องในเชิงสารคดี โดยอ้างอิงจากตำนาน ความเชื่อ และข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ ภาพและวิดีโอทั้งหมดถูกสร้างขึ้นเพื่อประกอบการเล่าเรื่องเท่านั้น เพื่อช่วยให้ผู้ชมเห็นภาพประกอบของเหตุการณ์ ไม่ได้เป็นภาพเหตุการณ์จริงหรือใช้ยืนยันข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ขอเชิญร่วมออกเดินทางสู่เรื่องราวของ3ไอเทมลึกลับในตำนาน EP 2 เรื่องที่ 1 Holy Grail ปริศนาจอกศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีวัตถุชิ้นหนึ่งที่ผู้คนเชื่อว่าสามารถรักษาโรคมอบชีวิตอมตะและอาจเป็นภาชนะที่พระเยซูคริสต์เคยใช้จริงคุณจะเชื่อหรือไม่นี่คือเรื่องราวของ Holy Grail หรือจอกศักดิ์สิทธิ์วัตถุในตำนานที่ถูกกล่าวขานมานานและเป็นหนึ่งในสมบัติลึกลับที่ผู้คนออกตามหามากที่สุดในโลกตะวันตกตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมานักสำรวจนักโบราณคดีกษัตริย์นักล่าสมบัติและผู้ศรัทธาจำนวนมากต่างพยายามค้นหาจอกใบนี้เพราะพวกเขาเชื่อว่ามันอาจเป็นหนึ่งในวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประวัติศาสตร์คริสตศาสนาแต่คำถามคือจอกศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงหรือไม่เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในคืนสุดท้ายก่อนการตรึงกางเขนของพระเยซูคริสต์ตามความเชื่อของคริสตศาสนาพระเยซูทรงร่วมรับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้ายกับสาวกทั้ง12เหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่า The Last Supper ในคืนนั้นพระองค์ทรงหยิบจอกใบหนึ่งขึ้นมาจอกที่ใช้ร่วมกับเหล้าองุ่นและกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของพระโลหิตที่หลั่งเพื่อไถ่บาปมนุษย์หลังจากนั้นไม่นานพระเยซูก็ถูกจับกุมถูกพิพากษาและถูกตรึงบนไม้กางเขนตำนานในยุคต่อมาเล่าว่าโจเซฟแห่งอาริมาเทียชายผู้ได้รับอนุญาตให้นำพระศพของพระเยซูไปฝังได้นำจอกใบเดียวกันนี้ไปรองรับพระโลหิตของพระองค์และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน Holy Grail เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวของจอกศักดิ์สิทธิ์ถูกเล่าต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นและทุกครั้งที่ถูกเล่ามันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบางตำนานบอกว่าจอกใบนี้สามารถรักษาโรคได้ทุกชนิดบางเรื่องเล่าว่าผู้ที่ได้ดื่มจากจอกจะได้รับชีวิตอมตะบางตำนานเชื่อว่าผู้ครอบครองจอกจะได้รับพรจากพระเจ้ามีความอุดมสมบูรณ์และได้รับการปกป้องจากภัยทั้งปวงแม้ไม่มีหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนแต่เรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้จอกศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นวัตถุที่ผู้คนจำนวนมากปรารถนาจะครอบครองหลายร้อยปีต่อมาตำนานของ Holy Grail ได้เดินทางเข้าสู่เกาะบริเตนมีความเชื่อว่าโจเซฟแห่งอาริมาเทียเป็นผู้นำจอกศักดิ์สิทธิ์มายังอังกฤษและซ่อนมันไว้ในสถานที่ลึกลับเรื่องเล่านี้กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับตำนานของกษัตริย์อาเธอร์และเหล่าอัศวินโต๊ะกลมสำหรับเหล่าอัศวินภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การทำสงครามไม่ใช่การล่าขุมทรัพย์แต่คือการออกเดินทางเพื่อตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตามการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้วัดกันที่พละกำลังแต่วัดกันที่จิตใจตำนานกล่าวไว้ว่ามีเพียงผู้ที่บริสุทธิ์ซื่อสัตย์และมีศรัทธาอย่างแท้จริงเท่านั้นจึงจะได้พบ Holy Grail นั่นทำให้จอกศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่แค่ภาชนะธรรมดาแต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการแสวงหาความดีความจริงและความสมบูรณ์ของมนุษย์แต่ถ้าย้อนกลับมาที่โลกแห่งความจริงการค้นหาจอกศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหยุดลงเลยปัจจุบันมีจอกอย่างน้อย5 ใบจากสถานที่สำคัญหลายแห่งในยุโรปที่ถูกอ้างว่าอาจเป็นจอกใบเดียวกับที่พระเยซูทรงใช้ในอาหารค่ำมื้อสุดท้ายบางใบถูกเก็บไว้ในโบสถ์เก่าแก่บางใบอยู่ในพิพิธภัณฑ์บางใบมีตำนานท้องถิ่นรองรับมายาวนานแต่เมื่อผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเรื่องราวกลับไม่ได้ง่ายขนาดนั้นจอกหลายใบถูกสร้างขึ้นหลังยุคของพระเยซูหลายร้อยปีบางใบเป็นผลงานจากยุคกลางบางใบอาจเป็นศิลปกรรมโบราณแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าสามารถเชื่อมโยงกับพระเยซูได้จริงและที่สำคัญที่สุดคือจนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นใดที่พิสูจน์ได้แน่นอนว่า Holy Grail ของแท้ถูกค้นพบแล้วแต่เรื่องนี้กลับยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกเพ
ราะแม้จะไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าจอกศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงผู้คนก็ยังคงตามหามันต่อไปทำไมถึงเป็นเช่นนั้นบางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ตัวจอกแต่อยู่ที่ความหมายของมันทุกวันนี้คำว่า Holy Grail ถูกใช้เป็นสำนวนในภาษาอังกฤษหมายถึงเป้าหมายสูงสุดสิ่งที่หายากที่สุดหรือสิ่งที่ผู้คนพยายามไขว่คว้ามาทั้งชีวิตนักวิทยาศาสตร์อาจเรียกวิธีรักษาโรคร้ายว่า Holy Grail ของวงการแพทย์นักธุรกิจอาจใช้คำนี้กับนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลกส่วนในชีวิตของแต่ละคน Holy Grail อาจหมายถึงความสำเร็จความสุขหรือความฝันที่เฝ้าตามหาท้ายที่สุดแล้วจอกศักดิ์สิทธิ์อาจไม่ใช่วัตถุที่มีพลังวิเศษอาจไม่ใช่สมบัติที่ซ่อนอยู่ในถ้ำลับและอาจไม่เคยถูกค้นพบเลยก็ได้แต่สิ่งที่ Holy Grail มอบให้กับโลกมาตลอดหลายศตวรรษคือแรงบันดาลใจให้มนุษย์ไม่หยุดค้นหาไม่หยุดตั้งคำถามและไม่หยุดออกเดินทางเพื่อไปให้ถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตบางที Holy Grail ที่แท้จริงอาจไม่ใช่จอกใบหนึ่งที่ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งใดแห่งหนึ่งแต่อาจเป็นการแสวงหาการเดินทางที่ทำให้มนุษย์เติบโตและทำให้ตำนานของจอกศักดิ์สิทธิ์ยังคงมีชีวิตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เรื่องที่ 2 The Holy Lands หอกศักดิ์สิทธิ์ไอเทมชิ้นต่อไปก็คืออาวุธที่ถูกเล่าว่าเคยสัมผัสร่างของพระเยซูโดยตรงมันคือหอกในตำนานที่มีชื่อเรียกหลายชื่อหอกศักดิ์สิทธิ์หอกของลองกินุสหรือหอกแห่งโชคชะตาตำนานของหอกเล่มนี้เริ่มต้นจากเหตุการณ์ตรึงกางเขนซึ่งเป็นเหตุการณ์ช่วงเดียวกับตำนานของจอกศักดิ์สิทธิ์เพียงแต่ในเรื่องเล่าของจอกมักเล่าว่ามีการนำจอกไปรองรับเลือดของพระเยซูขณะที่พระองค์อยู่บนไม้กางเขนหรือหลังจากถูกตรึงกางเขนแล้วส่วนตำนานของหอกอยู่ในเหตุการณ์ช่วงเดียวกันแต่เป็นอีกจังหวะหนึ่งของการตรึงกางเขนเมื่อทหารโรมันต้องการตรวจให้แน่ใจว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์แล้วจริงหรือไม่ตามหน้าที่ของทหารโรมันเขาจึงใช้หอกแทงเข้าที่สีข้างของพระองค์และจากบาดแผลนั้นก็มีเลือดกับน้ำไหลออกมาคัมภีร์ไม่ได้บอกชื่อทหารคนนั้นว่าอย่างชัดเจนแต่ในตำนานยุคหลังเขาถูกเรียกว่าลองกินุสบางตำนานเล่าว่าลองกินุสเคยมีปัญหาทางสายตาและเมื่อเลือดของพระเยซูไหลมาสัมผัสดวงตาของเขาดวงตาที่เคยพร่ามัวก็กลับมามองเห็นได้ชัดเจนอีกครั้งและหลังจากเห็นปาฏิหาริย์เขาก็หันมาศรัทธาจากทหารโรมันธรรมดาเขาจึงกลายเป็นบุคคลในตำนานคริสตศาสนาและหอกที่เขาถืออยู่ก็ไม่ใช่อาวุธธรรมดาอีกต่อไปมันกลายเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในช่วงเวลาสำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ศาสนาแต่ความลึกลับของหอกเล่มนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเพราะในเวลาต่อมามันถูกเล่าต่อว่าเป็นวัตถุแห่งอำนาจบางตำนานเชื่อว่าใครที่ได้ครอบครองหอกศักดิ์สิทธิ์จะได้รับชัยชนะและมีอำนาจเหนือศัตรูไม่ใช่เพราะมันเป็นหอกวิเศษที่ยิงแสงหรือมีพลังเหนือธรรมชาติแบบนิยายแต่เพราะในยุคกลางวัตถุศักดิ์สิทธิ์มีความหมายมากกว่าสิ่งของมันคือสัญลักษณ์ว่าผู้ถือครองอาจได้รับการคุ้มครองจากพระเจ้าสำหรับกษัตริย์จักรพรรดิหรือกองทัพที่กำลังจะออกรบความเชื่อแบบนี้มีค่ามากกว่าทองคำหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้หอกศักดิ์สิทธิ์โด่งดังเกิดขึ้นในช่วงสงครามครูเสดปีคริสตศักราช 1098 กองทัพครูเสดกำลังติดอยู่ที่เมืองอันติออกพวกเขาเหนื่อยล้าขาดอาหารถูกล้อมและเริ่มหมดความหวังในช่วงเวลานั้นชายคนหนึ่งชื่อปีเตอร์บาโทโลมิวอ้างว่าเขาได้รับนิมิตเขาบอกว่าหอกศักดิ์สิทธิ์ถูกซ่อนอยู่ภายในเมืองผู้คนจึงเริ่มขุดหาและในที่สุดก็พบวัตถุที่ดูคล้ายหัวหอกสำหรับกองทัพที่กำลังสิ้นหวังสิ่งนี้เหมือนสัญญาณจากสวรรค์ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็สามารถเอาชนะศัตรูได้แต่คำถามคือพวกเขาชนะเพราะพบหอกศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรือพวกเขาชนะเพราะความเชื่อทำให้คนที่หมดหวังกลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้งนี่คือจุดที่หอกศักดิ์สิทธิ์น่าสนใจมากเพราะต่อให้เราไม่รู้ว่าวัตถุที่พวกเขาพบคือของจริงหรือไม่แต่เราเห็นได้ชัดว่าความเชื่อว่ามันเป็นของจริงมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนจิตใจผู้คนและบางครั้งความเชื่อก็เปลี่ยนผลลัพธ์ของสงครามได้ปัจจุบันมีวัตถุหลายชิ้นทั่วโลกที่ถูกอ้างว่าเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในชิ้นที่โด่งดังที่สุดถูกเก็บไว้ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย
มันอยู่ใน Imperial Treasury ภายในพระราชวังฮอฟเบิร์กแต่จากการตรวจสอบสมัยใหม่หอกที่เวียนนาอาจไม่ได้มีอายุถึงยุคของพระเยซูมันถูกประเมินว่าอยู่ในช่วงยุคกลางตอนต้นราวคริสตศตวรรษที่7ถึง8หรือประมาณคริสตศักราช600ถึง800ซึ่งห่างจากเหตุการณ์ตรึงกางเขนของพระเยซูที่อยู่ในช่วงราวคริสตศักราช30หลายร้อยปีนอกจากเวียนนาแล้วยังมีอีกหนึ่งหอกศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเคารพอยู่ในอาร์เมเนียตามธรรมเนียมของคริสตจักรอาร์เมเนียหอกนี้เกี่ยวข้องกับการตรึงกางเขนและถูกเก็บรักษาในฐานะวัตถุศักดิ์สิทธิ์สำคัญแต่ยังไม่มีข้อมูลการตรวจอายุที่เป็นที่พูดถึงชัดเจนเหมือนกรณีหอกที่เวียนนานั่นทำให้คำถามยิ่งซับซ้อนขึ้นถ้าหอกศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงแล้วชิ้นไหนคือของแท้ระหว่างหอกที่เวียนนาอาร์เมเนียหรือชิ้นที่เคยปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์คำตอบยังไม่ชัดเจนเพราะสิ่งที่เรามีคือวัตถุจริงเอกสารบางส่วนและเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อกันมายาวนานแต่สิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้คือมันเป็นหอกเล่มเดียวกับเหตุการณ์บนไม้กางเขนจริงหรือไม่นี่คือเหตุผลที่หอกศักดิ์สิทธิ์ยังเป็นหนึ่งในไอเทมตำนานที่ผู้คนพูดถึงมาจนถึงปัจจุบันมันยืนอยู่กึ่งกลางระหว่างประวัติศาสตร์กับศรัทธากึ่งกลางระหว่างวัตถุจริงกับตำนานที่พิสูจน์ไม่ได้บางคนมองว่ามันคือของศักดิ์สิทธิ์บางคนมองว่ามันคือเครื่องมือทางการเมืองที่กษัตริย์และจักรพรรดิใช้สร้างความชอบธรรมและบางคนมองว่ามันคือหนึ่งในวัตถุลึกลับที่ถูกห่อหุ้มด้วยเรื่องเล่ามานานหลายศตวรรษหอกศักดิ์สิทธิ์อาจไม่ได้เปลี่ยนโลกด้วยคมของมันแต่อาจเปลี่ยนโลกด้วยความเชื่อของผู้คนเพราะบางครั้งสิ่งที่ทรงพลังที่สุดอาจไม่ใช่อาวุธในมือมนุษย์แต่คือความเชื่อที่ทำให้มนุษย์ยอมมอบทั้งชีวิตให้กับวัตถุเพียงชิ้นเดียวเรื่องที่ 3 Excalibur ดาบในตำนานที่เลือกกษัตริย์ถ้าพูดถึงดาบในตำนานคงมีไม่กี่เล่มที่ถูกพูดถึงมากเท่าดาบเล่มนี้ดาบที่ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์ของราชาเกียรติยศและชะตากรรมของอาณาจักรมันคือ Excalibur ดาบในตำนานของกษัตริย์อาเธอร์เรื่องราวของดาบเล่มนี้ถูกเล่าต่อกันมานานหลายศตวรรษและสิ่งที่ทำให้หลายคนสับสนก็คือตำนานของ Excalibur ไม่ได้มีเพียงเวอร์ชั่นเดียวบางตำนานบอกว่า Excalibur คือดาบที่ถูกปักอยู่ในหินและมีเพียงผู้ที่คู่ควรเท่านั้นจึงจะดึงมันออกมาได้แต่บางตำนานกลับแยกออกเป็นคนละดาบดาบในหินคือดาบที่พิสูจน์ว่าอาเธอร์คือกษัตริย์ที่แท้จริงของบริเตนส่วน Excalibur คือดาบวิเศษที่อาเธอร์ได้รับภายหลังจากหญิงลึกลับแห่งทะเลสาบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าสายใดสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือดาบเล่มนี้ไม่ใช่อาวุธธรรมดามันคือดาบที่ทำให้อาเธอร์กลายเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแห่งตำนานเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในดินแดนบริเตนยุคโบราณหลังจากกษัตริย์องค์ก่อนสิ้นพระชนม์แผ่นดินเต็มไปด้วยความวุ่นวายเหล่าขุนนางและนักรบต่างต้องการแย่งชิงบัลลังก์แต่ไม่มีใครได้รับการยอมรับว่าเป็นกษัตริย์ที่แท้จริงจนวันหนึ่งมีดาบเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นมันถูกปักแน่นอยู่ในก้อนหินหรือในบางตำนานบอกว่าปักอยู่บนแท่งเหล็กเหนือแท่นหินพร้อมข้อความที่บอกว่าผู้ใดดึงดาบเล่มนี้ออกได้ผู้นั้นคือกษัตริย์ที่แท้จริงของบริเตนตั้งแต่นั้นมานักรบมากมายจึงพยายามดึงดาบออกจากหินคนแข็งแรงที่สุดก็ลองแล้วขุนนางผู้มีอำนาจก็ลองแล้วอัศวินผู้มีชื่อเสียงก็ลองแล้วแต่ไม่ว่าจะใช้แรงมากแค่ไหนดาบก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าอาเธอร์เดินเข้ามาในตอนนั้นอาเธอร์ยังไม่ใช่ราชาไม่ได้มีชื่อเสียงและไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่หลายคนแทบไม่ได้ให้ความสนใจแต่เมื่ออาเธอร์จับด้ามดาบและออกแรงดึงดาบที่ไม่มีใครขยับได้กลับหลุดออกมาอย่างง่ายดายในวินาทีนั้นทุกคนจึงเริ่มตระหนักว่าเด็กหนุ่มธรรมดาคนนี้อาจไม่ธรรมดาเลยเขาอาจเป็นผู้ที่ชะตากรรมเลือกไว้และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานกษัตริย์อาเธอร์แต่อย่างที่บอกไว้ในตำนานบางสายดาบในหินยังไม่ใช่ Excalibur ตัวจริงเพราะต่อมาหลังจากอาเธอร์ขึ้นเป็นกษัตริย์เขาได้รับดาบอีกเล่มหนึ่งจากหญิงแห่งทะเลสาบนางยื่นดาบขึ้นมาจากผืนน้ำราวกับว่าดาบเล่มนี้ไม่ได้เป็นของโลกมนุษย์โดยสมบูรณ์ดาบนั้นส่องประกาย
และถูกมอบให้แก่อาเธอร์เพื่อปกป้องอาณาจักรดาบเล่มนี้เองที่หลายตำนานเรียกว่า Excalibur ตามตำนานกล่าวว่าคมดาบของ Excalibur สามารถฟันผ่านสิ่งใดก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าดาบคือฝักของมันเพราะฝักดาบ Excalibur ถูกเล่าว่ามีพลังปกป้องผู้ครอบครองไม่ให้เสียเลือดจากบาดแผลเมอร์ลินพ่อมดและที่ปรึกษาคนสำคัญของอาเธอร์เคยเตือนว่าฝักดาบนี้มีค่ามากกว่าตัวดาบเสียอีกถ้าดาบคือพลังในการต่อสู้ฝักดาบก็คือพลังในการอยู่รอดนี่ทำให้ Excalibur ไม่ใช่เพียงอาวุธของนักรบแต่มันคือของวิเศษที่เชื่อมโยงกับชีวิตอำนาจและความชอบธรรมของกษัตริย์เมื่ออาเธอร์ถือดาบเล่มนี้เขาไม่ได้เป็นแค่ชายคนหนึ่งที่มีอาวุธเขาคือกษัตริย์ที่ได้รับการยอมรับจากทั้งมนุษย์และพลังลึกลับในตำนานภายใต้การปกครองของอาเธอร์ตำนานเล่าว่าบริเตนเข้าสู่ยุคแห่งความรุ่งเรืองอัศวินโต๊ะกลมถือกำเนิดขึ้นคาเมลอดเมืองหลวงในตำนานของอาเธอร์กลายเป็นภาพฝันของอาณาจักรในอุดมคติและ Excalibur ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความยุติธรรมและความชอบธรรมของกษัตริย์แต่เหมือนตำนานยิ่งใหญ่หลายเรื่องความรุ่งเรืองไม่ได้อยู่ตลอดไปเมื่อเวลาผ่านไปความขัดแย้งเริ่มเกิดขึ้นภายในคาเมลอดความรักความทรยศความทะเยอทะยานและสงครามค่อยๆทำให้อาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่เริ่มสั่นคลอนและจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงตามตำนานเล่าว่ามอร์กานาเลเฟหญิงลึกลับผู้มีเวทมนต์และเป็นน้องสาวต่างแม่ของอาเธอร์ได้หลอกล่อหรือขโมยฝักดาบ Excalibur ไปจากเขาก่อนจะนำมันไปทิ้งลงในทะเลสาบนับจากนั้นอาเธอร์จึงสูญเสียพลังปกป้องจากฝักดาบไปตลอดกาลทำให้ในศึกสุดท้ายแม้เขายังถือ Excalibur อยู่ในมือแต่พลังที่เคยปกป้องเขาไม่ได้อยู่กับเขาอีกต่อไปท้ายที่สุดอาเธอร์ต้องเข้าสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับมอร์เดรดการต่อสู้ครั้งนั้นทำให้อาเธอร์ได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อรู้ว่าเวลาของตนใกล้หมดลงเขาจึงสั่งให้อัศวินคนสุดท้ายนำ Excalibur ไปคืนสู่ทะเลสาบแต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะดาบเล่มนี้คือดาบของราชาคืออาวุธที่ทำให้อาเธอร์กลายเป็นตำนานอัศวินจึงลังเลเขาไม่อาจตัดใจโยนดาบล้ำค่าเล่มนี้ลงไปได้เขาจึงซ่อน Excalibur ไว้แถวริมทะเลสาบแล้วกลับไปหาอาเธอร์เพื่อรายงานว่าเขาได้คืนดาบแล้วแต่เมื่อรายงานอาเธอร์กลับมีความสงสัยจึงถามว่าตอนเจ้าคืนดาบลงสู่ทะเลสาบเจ้าเห็นอะไรเมื่ออัศวินตอบไม่ได้อาเธอร์จึงรู้ทันทีว่าเขายังไม่ได้คืนดาบสุดท้ายอัศวินจึงกลับไปยังทะเลสาบอีกครั้งคราวนี้เขาโยน Excalibur ลงไปในผืนน้ำทันใดนั้นมือหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาจากทะเลสาบคว้าดาบไว้กลางอากาศและจมหายกลับลงไปใต้ผืนน้ำ Excalibur จึงกลับคืนสู่ที่ที่มันจากมาส่วนอาเธอร์ถูกนำขึ้นเรือลำหนึ่งโดยกลุ่มหญิงลึกลับแห่งอวาลอนดินแดนลึกลับที่บางตำนานเชื่อว่าเขาไม่ได้ตายอย่างแท้จริงแต่เพียงหลับไหลรอวันที่บริเตนต้องการเขาอีกครั้งจนถึงทุกวันนี้ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่า Excalibur เคยมีอยู่จริงหรือไม่มีดาบเล่มใดที่ถูกยืนยันได้ว่าเป็นดาบของกษัตริย์อาเธอร์แต่สิ่งที่ทำให้ดาบเล่มนี้ยังถูกพูดถึงมาจนถึงปัจจุบันอาจไม่ใช่เพราะมันคมที่สุดหรือมีพลังวิเศษที่สุดแต่อาจเป็นเพราะมันแทนคำถามสำคัญว่าอะไรทำให้คนคนหนึ่งคู่ควรกับอำนาจเป็นสายเลือดเป็นกำลังเป็นโชคชะตาหรือเป็นหัวใจของเขาเอง Excalibur จึงไม่ใช่แค่ดาบในตำนานแต่มันคือสัญลักษณ์ของกษัตริย์ในอุดมคติกษัตริย์ที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะได้ครอบครองดาบวิเศษแต่ยิ่งใหญ่เพราะต้องพิสูจน์ตัวเองให้คู่ควรกับดาบเล่มนั้นและนั่นคือเหตุผลว่าแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนชื่อของ Excalibur ก็ยังไม่เคยหายไปจากโลกแห่งตำนานและนี่ก็คือ3ไอเทมลึกลับในตำนานที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดในประวัติศาสตร์จอกศักดิ์สิทธิ์หอกแห่งโชคชะตาและดาบ Excalibur แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยหรือหลายพันปีแต่เรื่องราวของพวกมันก็ยังไม่เคยเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์บางชิ้นมีผู้คนอ้างว่าพบแล้วบางชิ้นมีหลายประเทศอ้างว่าเป็นของแท้ขณะที่บางชิ้นก็หายสาบสูญไปจนไม่มีใครรู้ว่ามันเคยมีอยู่จริงหรือไม่ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมานักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีและนักล่าสมบัติจากทั่วโลกต่างพยายามตามหาร่องรอยของไอเทมเหล่านี้
มีทั้งหลักฐาน บันทึกโบราณ คำบอกเล่า รวมไปถึงทฤษฎีมากมาย แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานชิ้นใดที่สามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าไอเทมทั้ง 3 ชิ้นนี้มีตัวตนอยู่จริง หรือเป็นเพียงตำนานที่มนุษย์สร้างขึ้น อย่างไรก็ตาม ต่อให้วันหนึ่งเราจะค้นพบความจริงทั้งหมด หรืออาจไม่มีวันพบเลยก็ตาม สิ่งที่ทำให้เรื่องราวเหล่านี้ยังคงถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ อาจไม่ใช่พลังวิเศษของวัตถุเหล่านั้น แต่เป็นความหวัง ความศรัทธา และจินตนาการของมนุษย์ที่ทำให้ตำนานสามารถเดินทางข้ามกาลเวลาจากรุ่นหนึ่งส่งต่อไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง และบางทีความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่การตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่การครอบครองหอกแห่งโชคชะตาหรือการค้นพบดาบ Excalibur แต่คือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ว่าตำนานเหล่านี้เกิดขึ้นจากความจริงที่ถูกลืมเลือนหรือความจริงทั้งหมดเป็นเพียงตำนานที่มนุษย์เลือกจะเชื่อแล้วคุณล่ะคิดว่าไอเทมลึกลับทั้ง 3 ชิ้นนี้เคยมีอยู่จริงหรือไม่หรือทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ถูกแต่งเติมจนกลายเป็นตำนานอันยิ่งใหญ่ของโลกและถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวลึกลับปริศนาทางประวัติศาสตร์รวมถึงตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ใน 3 ไอเทมลึกลับในตำนาน EP 3 สวัสดี